สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยวันสบายสไตล์สวิตนะครับวันนี้เข้ามาในสวนปาล์มท่านผู้ชมฝนตกลมแรงต้นไม้ที่เว้นไว้หนึ่งต้นเป็นต้นตะเคียนสามพรท่านผู้ชมพัดหักลงมาทับต้นปาล์มท่านผู้ชมต้นใหญ่นะครับนี่200ขึ้นเพราะว่าตอนที่ปลูกสวนปาล์มสวนนี้ได้เอาแมคโครกระล่อมไม้ไว้กองใหญ่เวลาจุดไฟท่านผู้ชมก็เลยลวกต้นไม้ต้นนี้ที่เว้นไว้ก็ทำให้ตายไปครึ่งซีกนี่ท่านผู้ชมเวลาลมมาแรงๆก็ทานลมไม่ไหวก็หักลงมาเหมือนที่เห็นนี้นะครับทับต้นปาล์มต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กก็เสียหายไม่เยอะนะครับเสียหายไม่มากมันโคนอยู่ตรงนู้นนะครับนู้นด้วนท่อนเดียวอันนี้ที่เขาเรียกตามบ้านนะท่านผู้ชมเขาเรียกสามพรหรือว่าไม้หลังเขียวไม้ไข่เขียวประมาณนี้นะครับส่งปลายไปถึงสวนปาล์มอายุ3 ปี4 ปีท่านผู้ชมต้นนี้ไม่โดนนะครับเฉียดแดดร้อนนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้เดือนเมษาแต่ร้อนแบบนี้เดี๋ยวก็ตกหนักอีกนี่ปลายทะแยงมาถึงนี่เลยท่านผู้ชมนี่ก็มีสวนปาล์มอายุต้นปาล์มอายุ5 ปีถูกทับเดี๋ยวจะให้เด็กจัดการหั่นให้เป็นท่อนๆท่านผู้ชมไว้ทำให้คืนแล้วก็เอาไปเฝ้าทุเรียนเวลาทุเรียนบ้านเป็นก็ต้องไปนอนเฝ้าที่สวนทุเรียนเดี๋ยวบรรทุกรถไปท่านผู้ชมใช้ประโยชน์ได้อีกนี่ปาล์มก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับนี่ฝากนู้นสุกแต่ก็ถือว่าทับไม่มากนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ตอนนี้ได้เครื่องตัดเครื่องเลื่อยโซ่ยนต์ท่านผู้ชมได้มาแล้วแต่ก็ต้องใช้เวลาอีกสักประมาณ3 ชั่วโมงนะครับแบกมา1 ชั่วโมงกว่าจะถึงพอมาถึงแล้วก็กลับไปเอาตะไบอีกครึ่งชั่วโมงท่านผู้ชมนี่วันนี้ก็เป็น1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยกำลังถูเนี่ยครับนี่ถูให้มันคมไม่งั้นถ้าถูไม่คมท่านผู้ชมมันจะตัดไม่ขาดแล้วก็เปลืองน้ำมันเดี๋ยวถูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็จะได้ชมลีลาในการตัดไม้มืออาชีพนะครับอันนี้เป็นไม้ที่อยู่ในสวนปาล์มนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไม้ในป่าดงดิบนะไม้ในป่าดงดิบเราอนุรักษ์แต่ตรงนี้มันโค่นโดยธรรมชาติก็สรุปแล้วเดี๋ยวรับโซ่อีกประมาณ1 ชั่วโมงก็เป็น2 ชั่วโมงครึ่ง ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาลีลาเดี๋ยวพบกันอีกครั้งนะครับ
โซ่หลุดอีกแล้วท่านผู้ชมหลุดเป็นครั้งที่สองแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องเล็กๆท่านผู้ชมเป็นเครื่องราคา 3,000-4,000 บาทนะครับไม่เหมือนสเตนรุ่นใหญ่ๆของสเตนของแท้นี่ทนทานท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับว่าเป็นราคาถูกตัดแล้วหลุดตรงนู้นท่านผู้ชมนี่ตรงนู้นตีต้นปาล์มนะต้นปาล์มตีปลายปาล์มต้นนี้ส่วนนี้อายุ5 ปีก็เสียหายไม่เยอะนะครับปลายพอถึงพอดีเดี๋ยวตัดในส่วนนี้ออกต้นนี้ไม่เหลือเลยท่านผู้ชมนี่ลู่เลยคร่อมมาตั้งต้นเลยท่านผู้ชมนู่นโคนอยู่นู่นลมพัดแรงมาก
ครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จภารกิจนะครับนี่ทับต้นปาล์มเดี๋ยวรื้อออกได้เลยนะครับลมพายุพัดไม้ไม่แข็งแรงก็หักโค่นครับขอบคุณที่กดติดตามขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวทำงานต่อสวัสดีครับ